ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็กลับมาอยู่กับช่อง NP95 กันเหมือนเดิมสำหรับใครที่ตามมาทันทีเลยก็ยินดีต้อนรับนะครับผมสำหรับคลิปนี้จะเป็นไฮไลท์สกิลของสายโบตานะนะครับไปไวเลยละกันเลยเผื่อดูคลิปเมื่อกี้มานานมากเลยมันจะเหนื่อยมากๆเริ่มจากสกิลดาเมจหลักแล้วก่อนละกันนะเงื่อนไขสกิลดาเมจหลักแล้วก่อนเลยสกิลธนูอย่างที่บอกดาเมจหลักเรามาจากตัวของรีโทเกตช็อตตัวนี้ทำงานยังไงตัวเนี้ยเวลาเราใช้ไปแล้วมันจะแปะสัญลักษณ์ไว้ที่ตัวบอสนะครับจากนั้นเกิดอะไรขึ้นจากนั้นเวลาที่สกิลในหน้าธนูเนี่ยหรือสกิลหน้าของในพานเนี่ยยิงนะครับไปตกใส่บอสไปโดนบอสตัวเนี้ยจะเรียกฮิตเสริมออกมาจะเรียกฮิตเสริมออกมาเสมอนะครับอย่างเช่นเราแปะตัวนี้ไปแล้วนะเราแปะรีโทเกตไปแล้วนะแล้วยิงแอโรเลนใส่บอสแอโรเลนตกตึกไอตัวเนี้ยตกตามแอโรเลนนะครับมันก็จะตกลงมาเหมือนกันตึกมันก็จะออกมาอยู่อย่างนั้นแหละนะครับอะไรประมาณนี้นะเงื่อนไขการทำงานของมันจะเป็นสภาพนี้และซึ่งที่ดาเมจมันเดือดได้ขนาดเนี้ยเพราะเราจะเอาตัวไว้สเปซเนี่ยมาสแปมตัวไว้สเปซเนี่ยก็ไม่ได้แรงหรอกดาเมจรวมประมาณ 2M ได้ประมาณ 2M ได้ประมาณ 1.8 ถึง 2M ได้ในการสแปม1ครั้งเพราะเรากดสดนะแต่เราไม่ได้หวังหรอกดาเมจไว้สเปซถามว่าหวังไหมก็ทำมันแรงได้มันก็ดีไงแต่ว่าดาเมจจริงๆคือตัวนี้พอทุกครั้งที่เรากดไว้สแปมไปจิ้ว4-5 ฮิตอีลีโทเกตเนี่ยก็จะออกอีก4ฮิตตึงอะไรประมาณนี้แล้วซึ่งมันฮิตหนึ่งเป็นล้านอย่างที่เห็นในเกมเพลย์ก็ลีโทเกตมันออกตั้งแต่อัปเดตเลยนะที่โพเลตตันโพเลตไม่พังจะยิงอยู่ประมาณ1.3M กว่านะครับติดเต็มแรงสามารถขึ้นไปถึง1.6 ได้ซึ่งมันแรงมากๆไอ้ดาเมจต่อฮิตของมันเนี่ยมันแรงมากๆแล้วมันออกทีมากๆมันเลยทำให้ DPS มันเดือดมากๆนะครับคอสเฟียยิงจบอยู่ที่25 ล้านนะครับแต่บอกก่อนนะเราจะเล่นเฉพาะบอสที่เกาะบางหรือว่าเกาะไม่ได้แข็งมากหรือบอสไม่มีเกาะเจอกับบอสเกาะแข็งอย่างมิวอย่างเงี้ยตัวรีโทเกตเนี่ยให้เจาะมา 50% ตัวไวสเปซให้เจาะมา 80% ดาเมจหลักเรามาจากรีโทเกตเพราะฉะนั้นในบิวเราจะบิวเจาะเกาะแค่ 50% เท่ากับอะไรตัวคอสเฟียจะมีเจาะเกาะแค่ 50% โดยที่ตัวเนี้ยจะเจาะ100นั่นเองนะครับสำหรับตัวรีโทเกตช็อตดาเมจหลักเรามันจะทำให้ตอนใช้คอสเฟียกับบอสเกาะแข็งมันจะยิงไม่เข้ายิงไม่มิวเข้า0เข้า1บอกแค่นั้นนะครับเงื่อนไขการทำงานประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวเนี้ยลบค่าหลบหลีกของมอนเตอร์ด้วยสำหรับใครที่สงสัยว่าพี่จะเอาเด็กมาทำไมเยอะแยะนักหนาวะผมพยายามที่จะบิวเด็กให้มันมากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับเพื่อที่จะถึงจุดหนึ่งอันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลจากคุณเนโกะด้วยนะครับก็ได้ปรึกษาคุณเนโกะมาผมก็เลยจัดระเบียบบิวจัดระเบียบบิวดีๆรีเช็คดีๆอีกทีก่อนที่จะมาอัดใหม่นะครับตัวลิทเกตเนี่ยมันจะลบค่าลบหลีกของมอนเตอร์ของบอสนั่นแหละนะครับซึ่งการคำนวณเนี่ยค่อนข้างลึกค่อนข้างลึกและในเว็บเนี่ยก็ใส่กรอกข้อมูลอะไรไปมันก็คำนวณออกมาแบบผิดๆนะครับอะไรประมาณนั้นผมก็เลยค่อนข้างที่จะสมองลิงไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการคำนวณนะแต่ถ้าคุณจะไม่อยากแป้นค่าแม่นแบบทะลุเพดานขนาดนั้นคุณจะเป็นที่จะต้องดันค่าเด็กให้สูงที่สุดอย่างในบิลเนี่ยค่าเด็กจะมีอยู่700รวมเด็กหน่วยที่อัพรวมเด็กเปอร์เซ็นต์ทั้งตัวจะมีอยู่ประมาณ700กว่านะครับซึ่งผมลองดูละก็คือเราจะทำค่าแม่นแค่ประมาณ 55-60% ของค่าหลบหลีกบอสนั่นเองสมมุติมิวมีค่าหลบหลีกอยู่ที่ 2,001ไม่ต้องสมมุติมันมีอยู่ 2,001 นั่นแหละนะครับการที่คุณจะยิงมิวแบบไม่ติดเรทคุณต้องทำค่าแม่นถึง 2,100 คุณต้องทำค่าแม่นให้มากกว่าค่าหลบหลีกมันคุณถึงจะยิงแบบไม่ติดเรทนั่นเองนะครับแต่สายโบตานะเรามีรีโทเกตช็อตเราทำเด็กไปละ700ตอนนี้เด็กเรามี700เรายิงรีโทเกตช็อตไปเราทำแม่นสัก 1,200-1,300 เนี่ยไม่เกณฑ์ละอันนี้จริงก็คือทำแม่นสัก 1,200-1,300 เนี่ยเราไปยิงบอสที่ค่าหลบหลีก 2,000 เนี่ยไม่เกณฑ์แล้วนะแต่บิวผมจะมีตัวเกรดอะคิวราชีอีกนะครับก็จะมีบิวที่ใส่2ชิ้นเนี่ยแม่นจะเกือบ 2,000 เลยแม่นปัจจุบันประมาณ 1,600-1,700 นะครับเพื่อรองรับบอสที่ค่าหลบหลีก 3,000 อัพนั่นเองนะครับแต่ถามว่าผมได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้หรอกผมไม่ได้โบตานะไปตีอะไรตึงๆแบบนั้นนะครับก็จะประมาณนี้ก็คิดง่ายใครที่ปั้นเด็กได้ปั้นเด็กให้ถึง700นะครับถ้าคุณมีเด็กอยู่700คุณดูค่าแม่นยำของคุณตอนที่คุณเปิดเบฟนะครับว่าเปิดเบฟแล้วบวกกับ ability อะไรต่างๆบวกทุกอย่างรวมยาวรวมบัฟทุกอย่างในตัวที่คุณมีตอนเล่นนะครับรวมลมมงคลรวมสโมกจัดทุกอย่างเลยคุณมีแม่นเท่าไหร่ถ้าคุณมีแม่นประมาณ 1,200-1,300 เนี่ยคือโอเคละนะในตอนที่เปิดเบฟนะคือไอตัวเบฟออร่าเนี่ยตัวปัญหามันจะลบค่าแม่นยำเรา 50% นั่นเองนะครับจบข่าวเนาะก็เลยค่อนข้างที่จะปั้น
ปั้นแม่นยากนิดหนึ่งอื่นๆไม่มีอะไรนะครับตัวเนี้ยง่ายๆเลยค่าเสถียรไม่ต้องไปสนใจนะครับการใส่คาตานะมันได้ค่าเสถียรเข้ามาด้วยแต่ว่าเสถียรเรามันล้นอยู่แล้วนะครับเราอัปเดตนำแล้วจะสนใจแค่ตัวของคาตานะแล้วจะใส่อาวุธรองเป็นแบบไหนดีล่ะทีเนี้ยของผมเลือกใส่มาเป็นวินเอจเกรดนะครับซึ่งทำไมต้องเป็นเล่มนี้เป็นเล่มอื่นได้ไหมเล่มอื่นก็ได้เนี่ยแต่เล่มนี้ไม่ได้ ATK มันต่ำกว่าที่ผมต้องใช้มันอยู่ที่ดาบอยู่ที่อาวุธหลักของเราด้วยเล่มนี้ได้ไหมได้หมดนะครับวิธีหาว่าเราต้องใส่เบส ATK ประมาณไหนให้เราดู ATK ธนูเรา ATK ธนูเรา405ค่าเสถียร 60% เราจะเอา405คูณ 0.6 405คูณ 0.6 คำตอบได้เท่าไหร่นั่นเท่ากับค่า Attack ที่คุณจะได้จากเบสคาตานะนะครับของผมมันจะไปจบอยู่ที่243นะถ้าจะไม่ผิดประมาณ243ตัวคาตานะเนี่ยผมใส่แค่243เนี่ยผมก็ได้ค่า Attack แบบตันแล้วใส่เกิน243ก็ไม่ได้อะไรจากมันแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็วิธีคำนวณง่ายๆแบบนี้เลยสำหรับตัวบัฟนั้นนะส่วนในพาสซีฟต่างๆที่แบบตีแล้วสแต็กความแม่นนู่นเนี่ยมันไร้สาระไปหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาใช้สกิลใดสกิลหนึ่งแล้วมันหายนะครับก็จะไม่นับมันละกันน่าจะเข้าใจกันอยู่ประมาณนึงแล้วน่าจะเข้าใจกันอยู่ประมาณนึงแล้วเอาเกมเพลย์ก่อนเลยนะครับต้องไปสกิลลมมงคลก่อนนะครับบางคนไม่รู้นะสิ่งที่ทำให้โบตานะแรงกว่าโบออริจินอลมากๆคือตัวนี้ลมมงคลสามารถเก็บได้3สแต็กทุกครั้งที่เราเอาวอยหลบบอสได้หรือเราตีใส่บอสแล้วบอสมันติดเอาวอยหรือเราตีใส่บอสแล้วแม่งขึ้นมิดในบิลเนี่ยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผมทำให้คีมันไม่ถึงในตอนแรกแล้วคีจะไปถึงตอนหลังที่เปิดคัมเบอร์แฟกเพื่อสิ่งนี้นะครับเพื่อผมจะตีมิดนะครับเพื่อที่จะเอาบัฟนี้ด้วยและจะเอารีดูคีด้วยนั่นเองดูค่อนข้างวุ่นวายแต่ตอนเล่นจริงๆก็ไม่วุ่นวายนะครับตัวเนี้ยตอนที่บัฟเป็น3/3ให้ระยะใกล้ถึง 15% คีดาเมจ15หน่วยคีดาเมจ15หน่วยค่าแม่นยำอีก150หน่วยซึ่งเยอะเวอร์มันเยอะเวอร์มันแรงขึ้นเพราะไอ้นี่แหละนะต่อไปเป็นตัวของลมกันโชคนะครับตัวเนี้ยเวลาเราเปิดขึ้นมาเราจะเปลี่ยนจากการถือธนูไปเป็นการถือคาตานะคู่ซึ่งในโหมดคาตานะคู่มันจะแปลงอันชีทั้งหมดเลยแฟตบาร์ที่เราเปิดเรือดุจเทพที่เรามีฟอร์บิดแดนที่เราใส่พวกพลังชักดาบหรืออันชีนั่นแหละทุกอย่างในตัวจะถูกแปลงเป็นค่า ATK หมดเลยมันแรงกว่าโบออริจินอลเพราะ2ตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าค่า ATK ก็สูงมากๆค่าแม่นก็ปั่นง่ายขึ้นคิดดาเมจก็ปั่นง่ายขึ้นระยะมาอีกความสัมพันธ์สกิลก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสาเหตุความแรงของมันนะส่วนคอมโบได้ดูไปแล้วนะครับเปิดมาผมก็จะเปิดบอสตามเกมเพลย์ที่เห็นเลยนะครับส่วนตอนเก็บสแต็กผมก็จะตีมิดไปสักแป๊บหนึ่งก็คือเก็บสแต็กลมมงคลด้วยเก็บรีดูคิด้วยพอผมพอใจแล้วผมจะเปิดคัมโบแฟกเปิดคอมโบนี้เสร็จผมก็จะยิงรีโทเกตเลยนะครับเพื่อจะลบค่าหลบหลีกมอนแล้วก็เปิดบัฟทุกอย่างเปิดคาตานะคู่ขึ้นมาแค่นั้นแค่นั้นแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยก็แค่ใช้สกิลนี้นะครับใช้ไปทีนึงแล้วก็ตีปรับเพลทสักที2ทีแล้วก็สแปมไว้สแปดได้เลยเนี่ยกดสดจิ้วอะไรประมาณนี้นะครับต่อไปเป็นข้อมูลส่วนของไอตัวของ ability skill นะครับตัวที่สายมาที่ตัวธนูจะเป็น Great Accuracy ไอตัวนี้สำหรับใครที่ไม่รู้มันเพิ่มค่าแม่นยำเพิ่มค่าแม่นยำเวล4ให้ประมาณสัก400หน่วยก็แค่ตีติดเกตก็แค่ตีติดเกตมันจะเก็บประมาณ5สแต็กเก็บประมาณ5สแต็กนะครับหรือ4สแต็กอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่า Great Accuracy เนี่ยจะให้ค่าแม่นเราประมาณ400นั่นเองนะครับตัวนี้ค่าแม่นถึงก็เพราะตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่ตัวของชุดอย่างที่บอกมันเป็นบิวของรีดูคินะจริงๆยังมีทางเลือกอื่นยังมีทางเลือกอื่นที่มันดีกว่าไอ้ตัวนี้ก็แค่เราตีมิดนะครับตีมิดมันจะสแต็กคิให้เรื่อยๆจากรีดูคิเวล3เนี่ยเราจะได้คิ60หน่วยนะใครที่ปั้นแม่นไม่พอไม่มีงบใส่หมวกชาโกอะไรเงี้ยหรือแบบเราไปใช้ชุดแบบชุดอย่างเงี้ยที่มันไม่มีเด็กอะไรเงี้ยแล้วค่าแม่นเราปั้นไม่ถึงคุณอาจจะใส่เป็นตัว Great Accuracy 2ชิ้นเลยก็ได้นั่นเองนะครับอันนี้แล้วแต่ชอบนะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวของอาวุธต้องสาบเอามาด้วยไหมเนี่ยจะเป็น power ไม่แนะนำนะครับมันลบแม่นนะลบแบบเยอะจัดนะไม่ได้อาวุธต้องสาบมาอาวุธต้องสาบก็จะเป็นคล้ายๆกับไอตัวไฟเมจิกนั่นแหละก็แค่ทำดาเมจไปเรื่อยๆจะสแต็กแอคแท็กให้อะไรประมาณนี้นะซึ่งอันนี้ก็ต้องช่างใจกันนะดาเมจจะต่างกันอยู่ประมาณนึงที่ตัวนี้มันใส่เป็นบิวรีดูคีเพราะว่าผมต้องตีมิดอยู่แล้วเพื่อที่จะเก็บสแต็กของตัวลมมงคลโดยที่ไม่ต้องหลับนั่นเองนะครับก็เลยจะตีมิดอยู่แล้วไหนๆก็ตีมิดอยู่แล้วก็เลยใส่คีมาที่รีดูนะครับแล้วก็ไปใส่เป็นแหวนความเร็วแบบนี้ที่มันลบคีช่างมันอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งในบิวปกติถ้าเราไม่โดนลบคีที่แหวนใครใส่ไอเทมตามนี้หมดเลยนะครับแล้วจะมาใส่แหวนแบบนี้นี่แต่มันต้องมีเอทัวอยู่ไหนล่ะเอทัวนี่ไอบิวที่คีถึงจะเป็นบิวนี้โดยที่ไม่ต้องใช้รีดูคีนะแต่ย้ำว่าต้องมีบัฟบ้านตัวเองเป็นคีนะอย่างน้อยเวล7ไม่7ดีอย่างน้อยเวล6อย่างน้อยเวล6ซึ่งตัวผมตอนเนี้ยมันเป็นเวล7แล้วผมก็จะมีบัฟบ้านของตัวเอง18หน่วยอย่างที่เห็นไปเมื่อต้นคลิปเนาะแล้วถ้ามาใส่แหวนวงเนี้ยเราก็จะไม่ใช้รีดูคีนะครับ
นะครับเนี่ยรีดูคีก็ตัดออกเราสามารถไปใส่อย่างอื่นได้เจอบอสที่ต้องใช้ค่าแม่นยำแบบทะลุ 2,000 อะไรเงี้ยเราอาจจะไปใส่เป็นเกรดอะคิวราชีเนี่ยเหมือนที่อาวุธก็ได้ก็จะประมาณนี้นะเรื่องของไอตัว ability skill นะครับค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวน่าจะเข้าใจนะครับเดือยมากนะอ่าน2คลิปรวดก็ก่อนจากกันไปก็ต้องฝากร้านอีกทีนะครับสำหรับร้านคาร์มอยช็อปนะครับสำหรับสปิน่าตอนนี้ยังเรท 0.7 อยู่นะครับมันขึ้นได้ไงก็ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ผมยังยืนอยู่เรทเดิมดันและ 0.7 นะครับใครหาอยู่ก็สามารถทักแชทมาได้จะจัดเซตจัดบิวทำของนู่นนี่นั่นสั่งของนะครับสามารถทักแชทมาได้เลยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้ถ้าชอบคอมเมนต์ละกันนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกัน EP ต่อไปขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมจนจบนะครับ